ที่มาต่างภาษาก็เข้าใจกันดีแค่เปิดความคิดเปิดหัวใจกี่จุดหมายก็ไม่ไกลจากนี้ออกไปเจอผู้คนมากมายที่ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครสิ่งที่รอท้าทายจิตใจอยู่ตรงนั้นแค่เดินเข้าไปสักทีเข้าใจใช้ชีวิตไปแค่มั่นใจใช้ชีวิตไปทุกนาทีความหมายเรื่องที่รออยู่แม้จะวุ่นวายเข้าใจใช้ชีวิตไปมั่นใจใช้ชีวิตไปทุกวันมันมีความหมายลุกมาทำตรงนี้ให้ยิ่งใหญ่ชีวิตมีหัวใจไม่ลองใช้เสียได้เต็มที่ไม่เคยรักปิดหัวใจเมื่อได้ไหมคือวันพรุ่งนี้ที่ดีเข้าใจใช้ชีวิตไปมั่นใจ